สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เช้า6 โมงครึ่งวันที่31 เดือน 10เพิ่งตื่นเลยเพิ่งตื่นแล้วก็จะมาเซตบูโจกันธีมเดือนนี้ ไม่รู้เรียกว่าอะไร แต่ว่าจะใช้อันนี้นะคะ Stabilo ปะวะ Stabiloพาสเทลทั้งเซตแล้วก็จะทำเป็นแบบแอบสแต็กบวกเส้นจะเป็นธีมเห็ดนะคะเพราะว่าช่วงเนี้ย เดือนพฤศจิกายนเนาะมันเป็นฤดูที่เห็ดออกของทางฝั่งนี้ ก็จะวาดเป็นเห็ดเอาจริงๆก็คือไม่รู้จะทำธีมอะไรแล้วก็เมื่อคืนตอนเที่ยงคืนก็เลยไปเปิด Pinterest ดูว่าแบบว่า November นี่เขาทำธีมอะไรกันนะ ส่วนใหญ่จะเป็นใบไม้เปลี่ยนสีค่ะเพราะช่วงนี้เป็นช่วงของใบไม้เปลี่ยนสี แต่ว่าเดือนนี้ยังไม่ได้ออกไปไหนเลยเดี๋ยวค่อยไปพูดตอนพูดไปเสร็จไปตัดละวันนี้ขอ ไม่มีสติทำอะไรก่อนอะเราก็จะเริ่มด้วยการเขียนคำว่า November นะคะเดือนพฤศจิกายนไว้เป็นหน้าปกทางด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาเนี่ยจะเป็นปฏิทินแนวตั้งแล้วก็ซีกด้านขวาจากที่ปกติจะทำเป็นโน้ตสำหรับเขียนข้อความเนี่ยเราก็เขียนเป็นบทเรียนข้อคิดที่ได้จากเดือนที่ผ่านมาแทนแล้วก็ระบายแบบไม่ได้วางเลยค่ะระบายสีให้กระจายให้ทั่วๆแล้วก็มองให้มันดูกระจายให้มันเป็น abstract นะคะแล้วแต่ว่าตอนนั้นอยากจะระบายสีอะไรแล้วก็วาดเห็ดค่ะเห็ดเป็นเส้นๆแบบลงไปที่หัวมุมนะคะในเดือนนี้จะไม่มีการระบายสีรูปที่วาดก็คือมันจะเป็นการวาดเส้นปากกาแล้วก็ทับลงบนแบ็กกราวด์ที่เราลงสีที่มีแบบ abstract สีเอาไว้แล้วทีนี้ทุกคนมันจะวิ่งค่อนข้างเร็วนะคะวิดีโอเพราะว่าเราอัดเป็น time lapse เอาไว้เพื่อที่ว่าตอนที่เซฟวิดีโอตอนสุดท้ายเนี่ยมันจะได้ไม่เสียเวลาปกติเนี่ยเราจะเซฟเราจะอัดเป็นเวลาปกติแล้วก็มาเร่งวิดีโอเอาแต่ว่ารอบนี้คือเพื่อที่ว่ามันจะได้เซฟเร็วๆเนาะแล้วก็จะได้อัพทันภายในวันที่31เราก็เลยเซฟเป็น time lapse ดังนั้นมันก็จะมีช่วงที่เร็วแบบเร็วมากๆอยู่อันนี้ก็คือหน้าปกนะคะเวอร์ชันแรกเราก็จะแบบว่าไอเห็ดตรงหัวมุมข้างบนเนี่ยมันน่าเกลียดมากเลยนะรู้สึกว่าแบบมันเหมือนเอเลี่ยนเลยอะเราก็เลยไประบายให้มันอันนั้นนิดนึงเดี๋ยวเราจะกลับมาแก้หน้าปกใหม่ค่ะเพราะว่าพอทำไปสักพักหน้าปกคือเขาเรียกว่ายังไงอะจืดที่สุดเลยมันจืดที่สุดเลยเมื่อเทียบกับหน้าอื่นๆหน้าต่อไปนะคะเป็นหน้าของ Habit Tracker โดยหน้านี้เนี่ยเราจัดการละเลงสีก่อนเลยแล้วก็ค่อยใส่คำว่า Habit Tracker ลงไปข้างบนแล้วก็ในเดือนนี้ Habit Tracker ก็จะเป็นตารางเหมือนกับเดือนที่แล้วเลยนะคะก็เรียกว่าก๊อปวางลงมาเลยแล้วก็เปลี่ยนธีมเอาต่างกันนิดนึงตรงที่ใส่ตารางลงไปด้วยแล้วก็วาดเห็ดอีกชนิดหนึ่งลงไปที่หัวมุมค่ะสำหรับใครที่สงสัยว่าเราแท็กอะไรเยอะแยะก็สามารถพอสวิดีโอแล้วก็อ่านได้นะคะเราไม่ได้หมายแล้วก็วาดเห็ดลงไปค่ะหน้านี้จะเป็นเห็ดอะไรไม่รู้ ใครรู้จักชื่อเห็ดที่เราวาดเนี่ยคอมเมนต์บอกกันด้วยนะคะคือไม่รู้จริงๆดูอันที่วาดง่ายๆมาแล้วก็วาดเลยหน้าถัดไปนะคะเป็นหน้า tracker ที่เดือนที่แล้วที่ทำมา2 เดือน 3 เดือนแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยชอบมากๆเลยสิ่งที่ต่างไปในเดือนนี้ก็คือเราสลับแกนกราฟด้านล่างให้มันเริ่มจากข้างล่างขึ้นข้างบนเหมือนกันเพราะว่าพอสิ้นเดือนเราไปดูกราฟที่แต่งเอาไว้เนี่ยมันก็ต้องกลับหัวกราฟแล้วก็งงกับตัวเองก็เลยเดือนนี้ก็เลยเอาแกนมาไว้ด้านล่างแล้วก็ไถขึ้นไปแทนก็ละเลงสีตามใจชอบสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมเติมใส่ลุ้ง ไม่ใช่ใส่ลุ้ง
เป็นกลมๆวาดดาวคือแบบตามใจชอบเลยค่ะว่าตอนนั้นอยากระบายอะไรก็ระบาย แล้วก็วาดเป็นเห็ด2 ชนิดเอาไว้ที่หัวมุมซ้ายแล้วก็หัวมุมขวาค่ะใครที่ไม่อยากวาดเห็ดวาดเป็นดอกไม้ก็ได้นะจริงๆทำธีมแบบนี้เรารู้สึกว่ามันง่ายค่ะเพราะว่าสีพวกสีที่เราระบายเอาไว้เป็นพื้นหลังเนี่ยมันช่วยกลบเกลื่อนการวาดรูปเส้นวาดรูปของเราที่มันไม่ได้แบบที่มันไม่ได้เพอร์เฟกต์อะค่ะมันก็จะมีขีดตรงนู้นนิดตรงนั้นหน่อยที่มันไม่ได้แบบว่าพอเหมาะพอเจาะเนาะไอ้สีข้างหลังเนี่ยมันก็จะทำให้ทุกอย่างดูกลืนไปแล้วก็ดูไม่ออก หน้านี้เป็นหน้า gratitude นะครับพูดเพลินเดี๋ยวนี้เราเอาคำว่า gratitude เนี่ยมาไว้กลางหน้าแทนที่จะเอาไปไว้ด้านบนเหมือนทุกทีนะคะแล้วก็เวลาเขียนก็จะเขียนตรงที่มันว่างๆแหละเขียนทับสีลงไปเลยแล้วก็ด้านขวาเดือนที่แล้วเราทำ Alastair Method ใช่ไหมคะที่เป็นคล้ายๆแบบ tracker ของงาน to do แต่ละอันแล้วรู้สึกว่าใช้บ้างไม่ใช้บ้างก็เลยมารวมเป็นหน้า master to do list ทางด้านขวาก็คือเอาไว้ใส่ to do ทั้งหมดของเดือนนี้แล้วก็แบบเป็นที่สำหรับเขียนนู่นเขียนนี่ค่ะแล้วก็วาดเห็ดเอาไว้ตามมุมอีกเช่นเคยแล้วก็เสร็จแล้วค่ะสำหรับหน้านี้หน้าถัดไปนะคะเป็นเราเข้าสู่หน้า weekly แล้วด้วยความว่องไว ไม่เคยมาไวขนาดนี้มาก่อนweekly เดือนนี้นะคะก็จะเปลี่ยนนิดนึงเพราะว่าเราไม่ได้เปลี่ยนมา2 เดือนแล้วเนาะก็เดือนนี้จะเป็นแนวตั้งนะคะแล้วเนื่องจากว่าวันที่1มันเป็นวันอาทิตย์เราก็เลยยัดรวมในหน้านี้เลยแล้วก็ด้านล่างเนี่ยด้านซ้ายมันจะเป็นรูทีนก็เราจะเอาไว้ติ๊กจริงๆคือมันไปรวมกับหน้า habit tracker ก็ได้แต่บางทีเช้ามาเราไม่ได้เปิดเราจะกรอก habit tracker แค่คือตอนก่อนนอนดังนั้นเราก็เลยเอาพวก morning routine ต่างๆที่อยากจะทำแล้วก็กันลืมเนี่ยมาไว้ในหน้านี้ทางด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวานะคะที่ระบายเป็นสีส้มใหญ่ๆเนี่ยเป็นพื้นที่เอาไว้สำหรับreflection ก็คือเอาไว้แบบทบทวนตัวเองว่าในสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเราเหลวไหลอะไรไปอยากจะแก้ไขตัวเองยังไงอะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็แบบได้มีบทเรียนอะไรเกิดขึ้นในชีวิตก็สามารถวนเวอร์ลงไปตรงนั้นได้ก็ระบายเป็นสี แล้วก็ใส่เห็ดตัวมูเหมือนเดิมคือสีนี่คือไม่ได้แพลนอะไรเลยนะคะอยากใส่ตรงไหนก็ใส่ไปเลยทีนี้เนื่องจากว่ามันทำแลบมันค่อนข้างเร็วเนาะเราก็เลยอัดอีกไฟล์หนึ่งนะครับเป็นหน้าที่2เป็นของสัปดาห์ที่2ยังไม่ตื่นดีเดี๋ยวเราไปเซตสัปดาห์ที่2ด้วย เพื่อที่ว่าวิดีโอจะได้ยาวขึ้นมานิดนึงอันนี้จะมีร่างเอาไว้แล้วนะคะเป็นอันที่คิดไว้เมื่อคืนก็คือร่างดินสอเอาไว้ที่สัปดาห์ที่2โดยในสัปดาห์ที่2เนี่ยมันจะมีแค่7วันใช่ไหมคะมันก็จะมีอันนึงที่จะเป็นสำหรับเขียนโน้ตเขียนเตือนความจำแล้วก็ด้านล่างเนี่ยก็จะเหมือนเดิมเหมือนกับหน้าที่แล้วนะคะโดยด้านซ้ายก็จะเป็น weekly tracker ที่เอาไว้แบบ track routine ของที่อยากจะทำแล้วก็ด้านขวาล่างเนี่ยก็จะเป็นที่สำหรับทบทวนตัวเองในแต่ละสัปดาห์ว่ามีอะไรเกิดขึ้นยังไงเป็นยังไงแล้วก็เดี๋ยวก็จะละเลงสีแล้วก็วาดเห็ดเหมือนกับหน้าอื่นๆค่ะทีนี้ใครที่ตามเดือนที่แล้วเราดูจนจบคลิปจะรู้ว่าเราพูดว่าเดี๋ยวเราจะอัพคลิปขั้นเดือนจะอัพวล็อกก็คือตัดไว้แล้วค่ะตัดไว้แล้วแต่ว่ายังไม่เสร็จคือแบบลังเลว่าจะพูดภาคหรือว่าจะใส่เป็นตัวอักษรให้ทุกคนอ่านดีแล้วทีนี้ก็มีชุมนุมก็ไปติดข่าวชุมนุมแล้วโควิดที่สกอตแลนด์ตอนนี้พีคแบบว่าพีคทะลุเดือนมีนาเมษาที่พีคสุดๆเมื่อตอนต้นปีไปเรียบร้อยแล้วค่ะแล้วก็แบบโอ้ข่าวโควิดก็ต้องตามข่าวชุมนุมก็ต้องตามเปเปอร์ก็ต้องเขียนเดดไลน์ก็มีก็เลยยังไม่ได้อัพสักที เดี๋ยวตัดคลิปนี้เสร็จอัพคลิปนี้เสร็จจะไปตัดคลิปวล็อกต่อนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะตั้งเซตให้มันอัพในอีกประมาณ 2-3 วัน เพื่อที่ว่าจะได้ไม่ถี่เกินไป
แล้วก็อะไรวะมีอะไรชวนคุย นึกไม่ออกแล้ว ก็หน้านี้ข้างล่างมันมีที่เหลือมากกว่าข้างๆนะคะเราก็เลยวาดเป็นเห็ดตุ้มๆอ้วนๆ เพราะว่าเห็ดในหน้าก่อนๆเนี่ยจะเป็นแบบว่าทรงยาวๆเนาะอยู่ข้างๆหน้านี้ก็จะทำเป็นแบบว่าป้อมๆอยู่เรียงด้านล่างแทนค่ะก็เสร็จแล้วค่ะสำหรับหน้า weekly เดือนนี้เซตให้ดู2หน้าก่อนแล้วทีนี้พอเราเปิดย้อนขึ้นมาใช่ไหมคะเราก็เห็นว่าหน้าปกมันน้อยมากเลยเมื่อเทียบกับหน้าอื่นๆที่มีอะไรไม่รู้เยอะแยะไปหมดเราก็เลยระบายเพิ่มค่ะก็เติมหัวมุมไหนว่างๆเราก็เติมลงไปอยากใส่วงกลมก็ใส่ คือไม่ได้แบบมีแพลนอะไรมองว่าตรงนี้ใส่อันนี้ก็ดีนะแล้วก็วาดเป็นเห็ดดอกใหญ่ๆจริงๆจะวาดเป็นเห็ดเขาเรียกว่าเห็ดอะไรเห็ดนางฟ้าแล้วก็วาดซะดอกใหญ่มาก ไม่ค่อยเหมือนเห็ดนางฟ้าเท่าไหร่นะคะแล้วก็แต่รู้สึกว่ามันทำให้หน้าแรกหน้าปกดูมีอะไรขึ้นมาแล้วก็เติมเราจะยอมน้อยหน้าอื่นๆไม่ได้แล้วก็คลิปนี้เทสโปรแกรมตัดวิดีโอใหม่นะคะคือจริงๆแสงมันเหลืองมากเลยก็เดี๋ยวจะปรับแสงนิดนึงไม่รู้ว่าไฟนอลจะเป็นยังไง แล้วก็ใช่ค่ะเรื่องของเสียงนะคะถ้าวิดีโอนี้เพลงมันดังหรือว่าเสียงเรามันดังเสียงมันไม่เท่ากันอะไรยังไงก็ขออภัยล่วงหน้านะคะนี่ประเดิมโปรแกรมใหม่คือสาเหตุที่ตัดวล็อกช้าก็เพราะว่าโปรแกรมใหม่นี่แหละ โปรแกรมเก่ามันแบบว่ามันค้างบ่อย Windows Movie Maker มันค้างบ่อยเกินไปเขาก็เลยเปลี่ยนโปรแกรมนะคะเสร็จแล้วค่ะไม่มีอะไรจะพูดไปเรื่อยเลยเสร็จแล้วค่ะสำหรับบูโจเดือนพฤศจิกายนเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกับธีมเดือนนี้ก็คอมเมนต์บอกกันด้านล่างได้เลยนะคะคือเราจะบอกว่าเราชอบมันมากเลยตอนที่มันเสร็จแล้วเพราะว่าเฮ้ยมันดู colorful มันดู colorful แล้วมันดูมีอะไรมันเป็นธีมที่ถ้าต้องไปแลบในสถานการณ์ปกติเราจะไม่ทำเลยค่ะเราจะเขินมากถ้าเพื่อนๆโต๊ะข้างๆเดินผ่านมาแล้วไม่เห็นว่าเรามีแผ่นเนื้อสีนี้กลางอยู่ก็จะเขินมากแต่แบบช่วงนี้มันติดโควิดเนาะยังไงก็ไม่ต้องไปไหนอยู่แล้วก็แพนเนอร์สีนี้เต็มนี้เดือนนี้ถูกใจค่ะสี colorful สีสวยสีเยอะดีแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อที่ว่าจะได้ไม่พลาดการอัพวิดีโอใหม่ๆจากช่องนี้นะคะแล้วก็ถ้ายังไงช่วยกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์อะไรก็ได้สแปมสติกเกอร์ก็ได้ค่ะทุกคนเพื่อที่ว่าYouTube จะได้ recommend คลิปนี้ออกไปนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ดูมาจนจบจนถึงตรงนี้นะคะแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปก็จะเป็นบล็อกแน่นอนค่ะเดี๋ยวอัพคลิปนี้เสร็จแล้วก็จะไปตัดต่อคลิปนั้นให้เสร็จนะคะแล้วก็ขอบคุณทุกคนจริงๆค่ะที่ดูจนจบแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ